กลุ่มสองสิงห์โดยนายพระคเดชวันวงศ์ขอเชิญร่วมให้กำลังใจพี่น้องร่วมรบคนเสื้อแดงที่ถูกคุมขังณเรือนจำหลักสี่ในวันพฤหัสที่ 13 กันยายน 2555 เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกามีกิจกรรมบันเทิงและรับประทานอาหารร่วมกันพร้อมกลุ่มแดงเพชรบุรีสนใจร่วมกิจกรรมติดต่อคุณหม่อม 0816469081 0816469081